วัสดีครับ ผมชื่อนายสรวีศรีวิทิพงษ์เดชจากห้องม5ทับ3เลข40ครับสวัสดีครับผมนายธนเชวันห้อง5/3เลขที่41ครับสวัสดีครับผมนายธีรพัฒน์นันท์ห้องมหาศึกษาเลขที่46ครับวันนี้นะครับกลุ่มของเราจะมานำเสนอวิธีการทำเรือที่เก็บขยะอย่างง่ายนะครับผมเชิญคุณเลยนะครับ คืออุปกรณ์ในการทำเรือเก็บขยะนะครับนี่นะครับหัวแรงนะครับนี้ตะกั่วครับอันนี้ปืนกาวนะครับอันนี้ไขควงและอันนี้คือส่วนสวิตช์สายไฟรางผ่านกับผ่านนะครับที่ใช้ในการเชื่อมวงจรทั้งหมดเลยนะครับต่อไปเป็นมอเตอร์กับใบพัดครับซึ่งใช้ในการเคลื่อนที่ของเรือไปหน้ากับไปหลังนะครับแล้วอันนี้ครับเป็นมอเตอร์ในการหนีบขยะนะครับอันนี้คือที่หนีบครับสองอันนี้ครับเป็นคือตัวต่อเรือครับซึ่งไว้ทำโครงร่างเรือคืออันนี้ครับคือฐานและตัวเรือนะครับแล้วนี่คือคัตเตอร์ครับอันนี้คือน็อตและสกรูแล้วก็สายไฟนะครับตัวเรือของเก็บขยะนะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นตัวต่อครับซึ่งเชื่อมด้วยกาวร้อนกับเทปนะครับต่อมานะครับนี่ตรงนี้ครับคือบริเวณที่เชื่อมกับที่หนีบนะครับโดยเชื่อมด้วยกาวร้อนนะครับตรงนี้ครับต่อไปครับขวดน้ำครับเป็นตัวที่ช่วยให้เรือสามารถลอยตัวบนน้ำได้ครับและส่วนสุดท้ายครับส่วนที่ต่อบริเวณมอเตอร์ใบพัดนะครับเชื่อมต่อด้วยกาวร้อนเช่นกันครับทำทั้งสองด้านนะครับแล้วต่อไปจะทำการต่อมอเตอร์เข้ากับตัวเรือนะครับต่อมาจะทำการประกอบใบพัดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับได้ใบพัดมาแล้ว ต่อมาจะเป็นการบักกีใบพัดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทำการบักกีใบพัด